있었던 얘기들 뭐 간략하게 들려드리고 저 여러분이랑 떠드는 거 좋아하니까. ใจเย็นอย่าเพิ่งเสียสติขอบคุณค่ะเดี๋ยวบอกว่าจะมีมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่ง 3D ไม่แน่ให้ทายว่าเพลงของมันใช่ปะเพราะว่าเพลงวงเสร็จแล้วมึงหรือว่าเขาเห็นกระเป๋าไม่น่าหรอกชอบตัวเสยรถเฮ้ยไม่น่าใช่แล้วนะให้ทายเพลงต่อไปเพลงยังเป็นบางทันอยู่ปะว่าบางทันถ้าใช่นะถ้าเขาเปิดเพลงที่4เป็นบางยังเป็นบางทันอยู่แสดงว่าเขาเปิดให้เรากูว่าเป็นอาร์มี่แล้วว่ะเราอาจจะเข้ามาถูกจังหวะพอดีมาเดากันไอวันเดอร์มันฟินว่ะยังไม่ทันขึ้นเครื่องเลยก็ฟินเลยคนเปิดเพลงเป็นเมนจองกุ๊กใช่รัวมาขนาดนี้เข้ามาแค่นี้กดเลื่อนได้ปะโอ้ my god ได้ยินเสียงแล้วอะแบบคึกคักกันเชียวกระเป๋าสภาพกระเป๋าเอาแยกกันมาเหรอเอากระตุกใจเย็นโทษนะโทษนะโทษนะค้างเลยกลมมากกลมเกินกระตุกมากว่าย้อนดูกุ๊กซุปข้าวต้มเปิดหรือยังเหอะถึงเร็วนี่คือยังไม่มีอะไรเปิดเดินไปดูวนเข้าไปดูอีกรอบก็ได้ไปแล้วครับ
ถูกอยู่นะแจ็คกี้บอลดูพี่จินดูเวอร์มากสร้อยอะไรอ่ะอ๋อข้างล่างมีตุ๊กตาบัมพี่จินโอ้มันหายมึงนั่งย่อลงย่อลงมาย่อลงมาเดี๋ยวนี้ย่อลงมาเดี๋ยวนี้ย่อลงมาเดี๋ยวนี้ มึงดูดิแต่ละคนโอ้โหนูนค่ะเต็มไปหมดข้างล่างก็มีน่าจะตึกนี้แหละขอดูห้องนี้หน่อยห้องนี้มี2 เตียงทำไมมึงรู้สึกว่ามันไม่อร่อยอ่ะกูไม่ชอบกล้วยอยู่แล้วที่คุณเดินกูชอบ เฮ้ยได้อยู่นะอ๋อกูรู้แล้วกูเข้าใจอยู่โอเคกูเข้าใจอยู่ เข้าใจตอนกูที่ชอบหรือเข้าใจกูที่ไม่ชอบ เข้าใจมึงที่ไม่ชอบ มึงจะสระผมอาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าออกไปใหม่ใช่ปะพูดอะไรอ่ะแล้วเราต้องรับปะ ไม่ต้องแบบนี้ ดีจริง ไอเลิฟโอ้ยดีเลยพูดก็ดีแล้ว เย็นเพิ่มเสือ1 โต๊ะ 1 เสือพื้นหมอนใบเวอร์ ย้ายถิ่นฐานค่ะไม่เห็นมีอะไรลงเลย สีอันนี้คือเพิ่มเวลาอันนี้เพิ่มน้ำอันนี้เริ่ม ก็สแกนไปแล้วแต่ว่าไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมน่ะ คือกูก็จะเดินถามเขาว่า เขาก็เหมือนจะกำลังจะช่วยแล้วเหมือนกูก็แบบ อันเดินแล้วพอดียำฉันนี่ของกูน่ากินสุด แล้วของกูไม่น่ากินตรงไหน ๆของมึงมันเส้นเล็กอ่ะ มันละยี่จริงเหรออร่อยเว้ย This is in London ลอง ระวังสุดมาก นั่งไหนตี ไปเลือกเลย ไปกูว่าไปริมนู้นได้ไหมตรงนี้มันเห็นวิวก่อสร้างแล้วมันแบบ ไป มึงของกูมันน่ากินมากเลยอะ ขิงกูเหรอ มึงลบหลู่จินราเมงเหรอ ที่เราแม่งที่เราไม่นอน ก็น่าฟังเสียงราเมงเยอะสาหร่ายน่ากินมากกูคิดว่าเฟต้าปีหน้าที่เมมเบอร์พร้อมกันอ่ะ อาจจะยิ่งใหญ่ก็ได้ใช่
ไปกิน เดินตามฉันมา เหมือนจะใกล้ถึงแล้วเลยใช่ไหมกูพอนึกภาพออกอยู่ ใช่เลย นี่แหละ 일곱 분도 계시고 일곱 분도 계시는데 파이팅! 헬로! 이하우! 고마워! 자, 화끈하게 불쇼에서 커피 한 잔씩 선물로 드리도록 하겠습니다.อย่า คอแข็งปะนะพี่ติน น่าจะแข็งโอ้โห สรุปมันเป็นเหล้าหรือมันเป็นเบียร์มักใช้ผสมเหล้าดื่มเป็นต้น เฮ้ย รีวิวที่จริงใจว่ะ แบบกินเข้าไปคำแรกอ่ะ มันได้รสของไอเนี่ยแอปเปิ้ลเบอร์อะไรนี้ใช่ปะแต่ปลายลิ้นมันเป็นรสชาติแบบเบียร์รสชาติของเบียร์ แต่ก็กินได้อยู่แหละก็กินได้อยู่ สีหน้ามึงคือไม่ได้อะ สีหน้ามึงคือแบบ ไม่โอเค สีหน้าช็อกกินได้ยี่เนี่ยหน้าแบบไม่เอาอ่ะ อีก1 นาที เอายัง มายัง เอายังอ่ะ ไม่น่าจะต้องไม่ต้องรีปะน่าจะปล่อยต่อแล้วใช่ไหมน่ะ ใช่ โอ้โหโคตรอะไรไป 생 보세요. 6월의 바람은 어느덧 초여름의 ดูชุด 향기에서 สงสารว่ะ คือทำอะไร อันนี้คือไลฟ์สดหรือว่าถ่ายไปแล้วอะ คิดว่าถ่ายไปเลย ถ่ายไปแล้วนะเนี่ย 이야기로 ถ่ายวันที่ถ่ายชุดนั่นแหละ 보석진의 ถ่ายไปแล้ว 음악입니다. นะ ยินทีลาเต้ไอโตโตโต เดินช้าเดินช้าเดินช้าเห็นเขาว่าตองตัวมันไหมเห็นหน้ามันไหม เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดินตาม
ฮ้ยเห็นแล้วอู้คนเต็มเลยร้อนไหมคะ ตรงนู้นตรงนู้นก็มี ร้อนหรือเปล่า แต่ฟองกลิ่นหอม อร่อยอยู่อร่อยนะอืม กินยังไงอ่ะ เราตักไปเลยรสนะ คือบางอันก็เขียนว่า BTS เลย บางอันก็เขียนว่าบางทันเฟิร์ม ตรงนี้คือของพี่นำจุนกับจิมินใช่ปะ ถึงแล้วเหรอ ยัง อ๋อ มึง ใช่ ถื ไหม อรูปไว้เดี๋ยวกูถือแมป อ่ะ ต้องหมุนด้านไหน ใช่ นะ เจอละจ้าอันนี้จิมิน ใช่ไหม คิมนำจุน yes คิมนำจุนอยากถ่ายใช่ปะนี่ไง ใช่ นี่อีกแล้ว อันนี้อีกแง่เมื่อกี้ที่กูหัวเราะคือภาพที่มันตลกอะคือแบบว่าเราสองคนใช่ปะเดินอยู่อย่างเงี้ยกับโต๊ะตรงนี้แล้วเขาก็เดินตามหลังเราแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยนำจุน มีตัวเดียวปะ2 ตัว ใช่ปะอ๋อใช่จริงนะอันนี้เขียนว่า rare monster นี่เหรอ ไม่ใช่ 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 จิน มี3 คน อันนี้จิน ไหนวะ นี่ต้องคุณ แง่ใครนะ แทฮยอง ไม่ค่อยมีใครมาหาตรงนี้เพราะว่าอะไรคะ มันไม่เจอค่ะ มันหาไม่เจอ แต่เพื่อนเรารู้ค่ะ เพราะว่ามาแล้วรอบ มาหาเนี่ยแหละมันงูหาไปเรื่อย เนี่ยเหรอ ใช่ไหมใช่ เห็นรู้ว่าใช่เพราะ1เจอแล้วเปล่าเห็นคนยืนมุงอยู่
หลายปีแล้ว จากเมืองยาน่าจะเจอที่โค้งก่อนนะคะ 알겠습니다. 네, 알았어요. 보내주신다고 하면 참 기다리겠다고 지금 얘기하고 있는데. 감사합니다. คุณลุงทำหน้าแบบ หึ ถ่ายก่อน ความยากในการมาตามเก็บป้ายที่โซฟอเรสก็คือมาเป็นสวนสาธารณะที่ใครๆก็จะมานั่งก็ได้ ใช่ แล้วเขาก็นั่งอยู่ แล้วเราจะไปแบบ แทรกๆเขา ก็ ก็ เกรงใจเขา 죄송합니다. 죄송합니다. 네.แดดแรงมากภารกิจสุดท้าย เจโฮปอ๋อ กูก็ว่าแล้วกูเซฟไว้ในแมปว่ามันคือร้านอะไรวะทำไมมันเป็นชื่อไม่คุ้ แล้ว น คือตรงนี้กูไม่มีที่เซฟเลย กูก็เลยงงว่างั้นมึงนำเลยเพราะไม่เซฟเลยไม่ได้ ๆ กูไม่รู้เลยกูเดิน ใช้ไปออกไปได้ไหม อันบะเฮิมเลย โมจิอะโมจิกับทาร์ตไข่ ถึงแล้วเหรอ นี่หัวมุมซ้ายมือดิให้ผลไม้อ่ะ อ๋อ ที่มีจำจะดำน่าดีมั้ยชิ้นใหญ่กว่า เจโฮปเคยกินยัง เนี่ยกับมืออีก เจโฮปเคยกินยัง นี่อร่อยหรอ มันสู้ผัดไทยมาเกาไม่ได้ อยู่นี่ อ่ะ อย่า1-2 ใช่ปะ อย่าไหว เออ เกือบแล้ว เกือบแตกแล้ว ไหนดูข้างในสิ 1 2 3โอ้เท็กเจอร์มันกรอบๆอ่ะแต่มันร้อนแต่มันกรอบ เงา ๆดีอ่ะ นุ่มมะ
ช่เลย ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ เห็นไหม น้อย เปิดให้สุดเอามาแบบ ปัดเฮ้ย เสียสติเลยดิ เสียสติเลยดิครับ ขำไม่ออก เฮ้ย คุณหนาทามแล้วมาบาดตาบาดใจถึงไทยทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำอย่างนี้ได้ยังไง ไงล่ะมึง เงี้ยวเดินอีกไกลไหม12เหรอบางทันอ่ะไหนเราอยู่ตรงไหน ตอนเราอยู่ตรงไหน เอาโอ้โห โอเคปะที่ใหม่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เก่าแบบยุคนั้นอะ ไหน อ๋อ ไม่ดิรูปใหม่เลยนะเนี่ย มึงชัดเลย ใส่เสื้อม่วง โอ้ my god บางพันตอนออกกลมแล้วแรงมาก MV ที่แซ่บที่สุดของบางพันและเจโฮปแล้ว แถมถ่ายที่ไทยฉากจูบแรกออกสื่อของ No, no, BTS no, no นึกว่าจะมาจากแชร์หรือพี่จิน อ๋ ไป อ ถ่ายละคร ถ้าเป็นพี่โฮมที่แหกโค้งมาก ไม่หรอกคงไม่ทำขนาดนั้นหรอกมั้ง ใครเป็นคนหาลงให้วะ คือหาได้อะไม่เท่าไหร่ คือมึงรู้ได้ไงว่าถ่ายแล้วมันจะสวยอะ มึงโลแบบเนี้ยเหมือนพี่ยุนกินเลยนะเว้ย เออ โอ้ my god ใช่จริงด้วยอ่ะ ข้างหลังเป็นสะพานลอย โลถ่าย MVP Hope ถ่ายที่ไทยชัวร์อร่อยอ่ะ ปิดเหรอ อ๋อ นึกว่าปิด อ่าฮะ ถ้ามาเร็วก็อาจจะได้แต่ก็ต้องมาต่อแถว แล้วก็คือไม่มีบุ๊กกิ้งแล้ว สรุปปิดเลย มาหน้างานเท่านั้น ก็อ๋อที่ว่าเราเข้าไปดูในเว็บแล้วเขาแบบไม่ให้นี่ก็คือ ใช่ ไม่รับแล้ว ไม่รับแล้ว walk in เท่านั้น walk in เท่านั้น เออ ซึ่งแนะนำให้มาก่อน 5 โมง แต่ว่าจริงๆ เปิด 5 โมง แต่จริงๆ เช้านั้นก็เปิด กูก็เลยงง ไม่กูว่าน่าจะเป็นรอบมั้ง อาจจะ อาจจะเป็นรอบทำไงดี เราจะไปกิน ไปน้องดีมปะ กินน้องดีมน้องดีมก็ปิดวันอาทิตย์จบ
서브 두부. 이 세트 하나 주세요. 네, 세트 이렇게.ร้านที่สองเองป่ะ อร่อยเป็นไง หล่อขนาดนั้นได้ไงวะ อันนี้ต้องทำยังไงนะ เอาหมูใส่ได้ปะแล้วเอาอะไรใส่ กิมจิ จริงๆต้องไม่กินจริงคือเขาใส่ทุกอย่างแต่ประเด็นคือจะไม่กินอะไรเลย อันนี้ก็กินใส่เท่าที่กินบางคนใส่ข้าวด้วย ไม่มีข้าว กินจริงก็มีนะ อุ้ยคำแรก แล้วก็ม้วนเหรอ บางคนก็เอาผักไปที่ปากแล้วก็คลุก เคยเห็นพี่กินอยู่ตำ 이거 드실 때 이렇게ลองกินดูเขาอุตส่าห์อยู่ทำนั้นนะแล้วหมูมันอยู่ไหนอะอ๋อคือหมูมันอยู่ตรงนั้นเหรอ มึงดูดินะทำมันจะกินเข้าไปยังไงอ่ะ เร็วคือ รักกูจังเลย เดี๋ยวกูลองกินมาก ทำไมรักกูจัง เป็นไร เพราะว่าไม่ อ๋อ โอ้มีชีสด้วยเหรอ เตะดิเตะดิเตะพรุ่งนี้ก็มาอีกฝนตก คันนั้นน่ะทำไมไม่ขี่ออกมา สภาพ อ๋อ มองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าสี ดู ดำ กูดิ สภาพ เนี่ยกระเป๋าก็ได้อะ เอาโห ยับ พรุ่งนี้เดี๋ยวมานะจ๊ะ หลังตึกไฮ โอ้ my god บะฮึมบางทันล้อมหายไปหมดแล้ว 다음 정류소는 이천역입니다.
วิวแล้วกัน มาดูน้ำพุรอบทุ่มครึ่ง ทางไหนทางนี้ปะ ตรง รถคนนั่งทางนี้ มึงดูไฟมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยไฟมันอยู่ข้างบนเนี้ย น่าจะฝั่งนี้แหละ ไม่มีอะไรที่ได้หนังใจนะครับพี่เวน ทำไมทริปนี้ แต่วันนี้ก็ชิลดีนะ เนี่ยเขานั่งรอกันตรงเนี้ย ชิว วันนี้มันก็ชิล ๆมันยังไม่มืดขนาดนั้นนะมันจะสวย ๆ งั้นเราก็ต้องนั่งชิลๆอ่ะ ไม่รอบทุ่มก็2 ทุ่ม ดูสัก2 รอบอ่ะ ดูสักรอบทุ่มครึ่งกับ2 ทุ่ม จืด แบบ หวานไปแปลกๆอ่ะ มันปลาแรมอ่ะ โอ้คุณพี่ โอ้เปิดหน่อยจ้า แล้วโทรศัพท์กูสภาพ โทรศัพท์มึงสภาพแต่โทรศัพท์กูไม่มีเน็ต แกให้โอกาสเราใช้โทรศัพท์กูน้องไม่ได้มองขนาดนี้ เดี๋ยว อย่าบูลลี่น้อง ไม่ได้มาเต้นกับคนอื่นใช่ไหม แค่เต้นคนเดียวใช่ไหม มี กับ dancer แดนเซอร์ Are you ready ดูดิ โอ้ ท่อนนี้ โอ้ แหมเสื้อมันนะ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาตากล้องถ่ายมุมดีแล้วอะแค่นั้นโถ่เอ้ยอ๋อ เหมือนกัน มีแค่นี้เหรอ เอาอุ้ย เอาใหม่รอรีใหม่ดิกูอะชอบท่าท่อนนี้อ่ะ ข้างหลังเลิศว่ะ ชีสวยมาก เอาใหม่ดูท่อนแรกใหม่ดิ โอ้ย เอาไป เอาโอ้โห มาแล้ว โอ้โห มาแล้ว อันนี้ต้องรอดขาแล้วปะเอาไม่ใช่ อุ้ยเสื้อนี่นะ เอาอันนี้ไม่ได้รอดวะเอ้ยหรือว่ารอดวะนั่นไง อื โอ้โหเฮ้ยอย่าบอกนะว่าหรือว่าถ้าในรายการเพลงจะเต้นเวอร์ชันเนี้ย ตายค่ะอุ๊ยเสื้อ มีอีก็ยังไม่โอ้ยลงทุกพาร์ทเลยนี่หว่า ลงทุกพาร์ทเลย พาร์ทนี้กูก็ชอบทุกพาร์ทแหละ จบตากล้องเขาดีว่ะ หมดยัง หมดละ ไปต้องต่อแถวด้วยเหรอ งั้นก็ต่อเลยจบ ต่อคิวไฮทัชบางทันค่ะ ยังไงอ่ะ เนี่ย หุยมือใหญ่มากอันนี้มือจีมิน อุ้ยมือเท่ากันเลยอ่ะ มึงเล็บกูยาวกว่านางอีกอุ้ยทำไมนี้มันอุ้ยพี่มันกี่หรอ คนนี้เนี่ยมึงเงียบโอ้ไม่ก็โอ้ยมือเท่ากันเลย อยู่แค่เฉยๆได้อยู่แล้วมันทำเพี้ยอะไรที่นี่ คุณบ้าเห็นยัง เจอเพราะเดินหลบฝนโอ้ my god ไม่นี่ก็คงไม่สังเกต ตรงนี้ไม่มีใครแย่งเลยตอนเนี้ย แต่มืดนะ เจอกันวันไหนนะ เจอกันวันสุดท้ายก่อนกลับ เจอกันวันสุดท้ายก่อนกลับนะ เจอกัน จะแวะมาหา ได้คำว่าแวะ
ซื้อตั๋วมาหาเจอแล้ว คุณได้วีนทั้งวัน บัตจิมิน บัตจิมิน ไปเร็ว ไปไหน ไปไหน แม่น้องจิมิน หรือลองเดินไปดูข้างหน้าอีกที อุ้ย ของจีมีอันนี้ไปแล้วอ่ะ เมื่อวานที่อยู่ตรงเนี้ย ป้ายใหญ่อ่ะ ไปแล้ว เนี้ยเมื่อวานเป็นของจีมิน ตอนนี้เป็น ตอนนี้เป็นพี่ยุนกิละ เป็นขบวนรับท่าน คนเยอะนะเนี่ย คาเฟ่พิก้าที่โน้ตไว้อ่ะ อยากไปดูไหม ไปดูไหม ดูดิเขาเลือกรูปน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ แบกดำไม่น่านั่งก็มานั่งนี่เหรอ อันนี้น่านั่งดีเนาะ นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ โคตรแบบ น่าขมันดีๆนี่เอง ใช่ใช่ไหม เกือบเท่า นิ้วก้อยดูนิ้วก้อยดิ นิ้วก้อย นิ้วก้อยกูชนแล้ว นิ้วก้อย นิ้วก้อยกู
ชนแล้วด้วย นี่ไงพี่โฮปอยู่ข้างล่างปะพี่ยุนกิ เปียกไม่อยากให้มือยาวอยู่เด้อ แต่อันนี้ไม่รู้นะว่ามาทำไว้ตั้งแต่ถ้าตั้งแต่ที่มาเล่นที่จำชินล่าสุดก็นานแล้วสักพักแล้วอะก็น่าตอนนั้นแหละปะ17เหรอ น่าจะใช่ มันเปียกอะอันนี้มือใครนะแทน วีแท ใหญ่ น ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ใหญ่สุดหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่น่าจะนำจุน นี่แหละ มึงนิ้วโป้งกูเป็นเอเลี่ยนเลยพ่อนะ มาฝั่งนี้ วิ่งกันเถอะ โอ้ยอยู่กรุงเทพก็ดีนะเจอละคนแน่นเลย คิวรันเร็วอยู่เด้อ 친구가 냄새 너무 좋아요. 아 진짜요? 네. 언니 부탁이 있어요. 내가 다른 일은 이거 치워야 또 손님이 들어오거든요. 아. 그러니까 이거 1분 후에 이렇게 뒤집어주면 돼요. 이렇게. 네. 아, 네. 1분. 네, 네. 아니다 30초. 30초. 네. 30픽. 30픽. 부탁 좀 할게요. 한국말 잘해서 얘기하는 거예요. 네. 한국말 못하면 이렇게 해줘야 되니까. 손으로 설명. 그래 태워 먹을 수도 있어서. 고기. 근데 혹시 방 한 자리가 어디예요? 아 사인. 아, 아 방탄 자리. 자리네. 저기 두 자리. 두 자리. 끝에 시계 보이죠? 아, 거기랑 거기. 네네네. 그럼 사인은요? 사인은 여기. 아, 네네. 네, 감사합니다. 언니 부탁 좀 할게요. 감사합니다. 선수위픽, 선수위픽.เพื่อความสุขแบบออริจินอลไปแบ่งครับ สาว2 คน 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7เอาไปเอาไปเอาไป สงสัยคนนั้นไปบอกไงเลยว่าหันมาพูดแล้วหันมามองหน้าเลยนะสบตาเลยอ่ะ เหมือนกำลังคิดอยู่จะพูดดีไหมนะ เมื่อกี้นี้อัดตอนเขากับคุณครูกัน ไม่อัดไม่ทันเห็นทางข้างหน้าไหม ดูในกล้องเหมือนไม่ชันนะแต่จริงๆคือหอบ ดีว่าลงครั้งเดียวเท่านั้น โอ้ my god ขอโทษนะเราต้องยืนทางเดิน ใครจะมานะคะ หาทางอีกฝั่ง
ที่ไม่ใช่บันไดเมื่อกี้มาทางนี้ให้ได้นะ หาให้เจอนะ พี่โฮปคนเดียวเหรอ ไม่ต้องแชร์อยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าใครกับใคร จะหมดวันอยู่แล้ว โฆษณาอีกแหละ ช้าจัง ขอโทษนะ กูไม่ลืมไปโหวตอีกวันพรุ่งนี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วเสร็จแล้ว1 โหวตเดียวไปอีกครับ ไปอีกค่ะ อีก4จับโอเคเท่าไหร่แล้ววันนี้ไม่ได้ดูเลย 2 ป่ะ สามแล้วมั้ง3 หรือ 4 วะ ดูข้างนอกแล้วกันข้างนอกค่ะอ๋อยังสว่างอยู่เลยค่ะแต่แน่แต่แน่ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ ไม่ได้ผิดนะคะ สามารถดูนาฬิกานี้ได้ ก็ 1 ทุ่มครึ่งค่ะ 1 ทุ่มครึ่งจริงๆค่ะ 1 ทุ่มครึ่ง 1 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวค่อยมาหาแลกกัน มีเมียทั้ง3 คน ค่อยมาหาแลกกัน กูจะได้ปะ สาธุ สาธุกูดูกูเอาใหม่1 2 3กูได้จงกุ๊ก RM อี 1 2 3รูปมากมัมหมีมาก จะ มัมหมีมาก รูปถ่ายติดบัตรโรงเรียนมาก มัมหมีมาก กูก็ว่าอยู่ว่าร้านมันไม่ได้เป็นแบบมันเป็นอิฐๆอะใช่ คาเฟ่บ้านสนเจอ๋อใช่นี้ ยิ้มหมดเลย กูจะลด ต่อไป โอเคทางนี้ทางนี้มา กูต้องถอย อ่ะ กูต้องอยู่อย่างนี้ต่อไปกูอย่างนี้ อ่ะ กูอีกหลัง กอดอกแล้วอย่างนี้นะ หลับตาแล้ววะ สุดท้ายกูอยู่ข้างหลัง โอ๊ย แล้วก็ อันนี้กูก็ต้องอันเนี้ย อันนี้ อ่ะแล้วก็อันนี้ อันที่สอง ก็ต้องอันนี้ นู่นสีชมพูข้างบน ขวามือ อ๋อ อันที่สองย่าขอต่อเดี๋ยวขอคิดท่าก่อนชนะมองตาปะ ได้อยู่ ได้เลย ค้างไว้ จบ
นี่ไงอุ้ยจริงด้วยอะตองกูเจอแล้วซอนเจียนี่แหละ อันนี้แหละ นั่นไง มึงเห็นตึกสีข้างหน้าปะเอ้ยไงมงเทศนั่นไง โอ้ my god ตรงนี้เลยใช่หรือเปล่า ใช่นี่แหละ ตรงนี้แหละ มงเทศอันนี้เป็นบ้านของ นางเอก มีล่มเหลืองด้วย โอ้ my god แต่ก็คงดีลกับร้านค้าไปแล้วแหละว่าแบบ นี่ไงบ้านอุงนี่ไงโอ้กำลังมา ใครพาแฟนมาก็คือเลิกเลย ดูยอดตรงนั้นแงบเดินขึ้นไป เธอเห็นมันไหมทำไมต้องเป็นเลิกกันบนโน้นเหลือเชื่อไม่เหนื่อยเลย ว้าว ว้าว ดูรู้เลยว่าหาไม่เจอ แล้ววิ่งแบบ โคตรเหนื่อย คือถ้าคนมาเห็นหน้าเราคงนั่นไปอยู่ไหนวะอะไรนะพูดใหม่ โอเคเอาพี่เทสการตอบสดกูพูดให้เลยพูดอีกรอบก็ได้ งานวันนี้เป็นไง อันเนี้ยดีที่สุดแล้วของบางทาน Exhibition ที่จัดมา จริงๆนะทำดีทุกอย่างเลย ใช่ดูแบบมีกิมมิคมีอะไรให้ทำมีอะไรให้ดู แบบดีกว่า ของแถมเยอะนะ ใช่ ของแถมเยอะ ดีกว่างาน B Star Wars ที่ไทย โอ้ อันนั้นอ่ะดีเพราะว่ามีไอ้แบบ VR แค่นั้นแหละนอกนั้นน่ะ เฉย เฉยๆแฮปปี้ กูชอบตรงที่มันเป็นบูธแต่ละเพลงอะมึงหู แบบสุดอะ คือแบบว่ามึงจะฟังก็ฟังไปหรือแบบมึงจะไม่ฟังก็แล้ว ไปเราไปที่เดิม